สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ของ Easy Food Good Health by Andy ค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะแอนมีวิธีทำเค้กนึ่งอีกสูตรหนึ่งมาฝากค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากทานเค้กนึ่งนะคะแล้วก็แพ้ผงฟูแพ้เบกกิ้งโซดาสูตรนี้นะคะแอนไม่ใช้ผงฟูแล้วก็ไม่ใช้เบกกิ้งโซดาค่ะไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มแรกเลยนะคะให้เพื่อนๆนำใบเตยนะคะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะจากนั้นก็นำมาปั่นรวมกันกับน้ำเปล่านะคะจนละเอียดแล้วก็นำมากรอง 2-3 รอบนะคะจนกระทั่งได้น้ำใบเตยที่ใสค่ะจากนั้นนะคะก็นำไข่ไก่นะคะมาแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะแล้วก็นำไข่แดงนะคะมาใส่ในชามผสมจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือค่ะตีจนกระทั่งไข่แดงนั้นเป็นเนื้อเนียนเข้ากันได้ดีค่ะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปค่ะเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันพืชชนิดอื่นๆที่มีก็ได้นะคะแล้วก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะจากนั้นนะคะก็นำกะทิใส่ลงไปค่ะแอนใช้เป็นกะทิกล่องนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะพอคนจนส่วนผสมเข้ากันนะคะจากนั้นก็ให้นำน้ำใบเตยนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆนำแป้งเค้กนะคะมาร่อนใส่ลงไปค่ะในส่วนของแป้งเค้กนะคะแอนแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะนำไปแช่ตู้เย็นก่อนที่จะนำมาใช้นะคะเพราะว่าเวลานำมาร่อนแล้วเขาจะร่อนได้ง่ายทีเดียวค่ะพอร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ให้เพื่อนๆใช้ตะกร้อมือค่ะค่อยๆตะล่อมแป้งนะคะจนกระทั่งแป้งละลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะจากนั้นนะคะก็มาเตรียมในส่วนของไข่ขาวค่ะนำไข่ขาวนะคะที่เราแยกไว้นะคะมาใส่ชามผสมค่ะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือถือค่ะตีด้วยสปีดต่ำประมาณสัก1 นาทีจนขึ้นฟูก่อนนะคะจากนั้นนะคะก็ให้ปรับเป็นสปีดสูงสุดค่ะทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะแอนแบ่งใส่ประมาณ3 รอบนะคะแล้วก็ตีด้วยสปีดสูงสุดค่ะตีต่อเนื่องไปจนกระทั่งได้ส่วนผสมเป็นเนื้อครีมนะคะหรือจนตั้งยอดก็ได้ค่ะจากนั้นก็นำส่วนผสมนะคะมาผสมกันค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะคะหรือไม้พายก็ได้ค่ะคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีจากนั้นก็ตีด้วยสปีดต่ำนะคะจนกระทั่งส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันค่ะหลังจากที่ตีส่วนผสมนะคะจนเข้ากันได้ดีเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะนำมาตักใส่พิมพ์ค่ะเวลาตักใส่พิมพ์ก็ให้ตักใส่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะเหลือพื้นที่ไว้สำหรับให้เติมหน้านิ่มด้วยนะคะจากนั้นก็นำไปนึ่งค่ะนึ่งหลังจากที่น้ำเดือดจัดๆเลยนะคะนึ่งด้วยไฟอ่อนถึงไฟปานกลางค่ะนึ่งนาน 25-30 นาทีถ้าเพื่อนๆใช้เตาแก๊สแอนแนะนำว่าให้ใช้เป็นไฟอ่อนแต่ถ้าเพื่อนๆใช้เตาไฟฟ้านะคะแนะนำว่าให้ใช้เป็นไฟปานกลางค่ะก็จะได้ขนมประมาณนี้ค่ะเขาก็จะไม่ค่อยฟูมากเพราะว่าแอนไม่ได้ใช้ผงฟูนะคะแต่ก็นุ่มในระดับหนึ่งวิธีเช็คว่าขนมสุกไหมก็ให้ใช้ไม้จิ้มฟันจุ่มลงไปนะคะถ้าไม่มีเศษแป้งติดขึ้นมาก็ถือว่าโอเคค่ะจากนั้นก็มาเตรียมในส่วนของหน้านิ่มค่ะใส่น้ำใบเตยลงไปนะคะแล้วก็ด้วยน้ำตาลทรายค่ะจากนั้นก็คนให้ละลายนะคะก่อนที่จะนำขึ้นตั้งไฟค่ะพอน้ำตาลทรายละลายดีก็ใส่กะทิลงไปนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะจากนั้นนะคะก็ให้นำแป้งนะคะแอนใช้เป็นแป้งกวนไส้แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะก็จะใช้เป็นแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะก็ใส่ลงไปแล้วก็คนจนกระทั่งแป้งละลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อนจากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟค่ะให้ใช้ไฟอ่อนนะคะคนตลอดเวลาจนกระทั่งแป้งข้นตามที่เราชอบค่ะ
พอส่วนผสมเริ่มเดือดประมาณนี้นะคะก็ยกลงค่ะแล้วก็นำมาตักราดนะคะในตัวขนมเค้กที่เราทำไว้ค่ะมาดูเนื้อขนมนะคะเนี่ยค่ะเนื้อขนมเขาก็จะนุ่มๆประมาณนี้เลยค่ะนุ่มจริงๆค่ะพอตักราดแล้วตั้งทิ้งไว้ประมาณสัก15 นาทีนะคะส่วนผสมข้างหน้าเขาก็จะเริ่มเซตตัวค่ะหรือจะนำเข้าตู้เย็นก็ได้นะคะนี่ก็จะได้ขนมประมาณนี้ค่ะเรียบร้อยค่ะหวังว่าคงจะถูกใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบกลิ่นใบเตยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆการติดตามที่ติดตามแอนมาตลอดค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ